วัสดีครับพี่น้องปอไปสุขทุกคนลุงเก่งพามาล้อเบิงไทยเสียงยนต์การเกษตรครับพี่น้องรุ่นไอเดียวเจ้าพายุครับตัวนี้เป็นเครื่องฮิโนเจบักครับพี่น้องเครื่องใหญ่ส่วนปั๊มนี่เป็นปั๊มได้กิน23มอเตอร์ขยายบา22ครับพี่น้องตอนนี้เกี่ยวอยู่ที่โคราชอำเภอหนองบุญมากบ้านดอนทะยุ่งครับพี่น้องเป็นเกี่ยวงานเก็บครับพี่น้องเสร็จเจ้านี้ก็เบิดงานแล้วครับปิดฤดูกาลครับพี่น้องเขานี่ขอบแล้วครับพี่น้องหักข้อร่วงก็ค่อนข้างที่สิเกี่ยวยากทายย้อนแสงกับพี่น้องบ่ค่อยเห็นปานใดเดี๋ยวลุงเก่งสิเปลี่ยนมุมใหม่ครับพี่น้องเพื่อให้พี่น้องได้เห็นชัดขึ้นครับเอาเปลี่ยนมุมใหม่มามุมนี้แหละครับพี่น้องคันนี้เสียสุชาติเพิ่นขับเองครับเดินนิ่มๆเกี่ยวเนียนๆครับพี่น้องรถมาอยู่กับเสียผู้หรือว่าผู้ใหญ่บ้านผู้ครับพี่น้องเพิ่นมีรถในสังกัด4คันครับเป็นศักดิ์พัฒนา3คันแล้วก็ไทยเสียง1คันครับพี่น้องถือว่าจัดจ้านนะพี่น้องสำหรับเจ้าเดียวเจ้าพายุครับจากที่ลุงเก่งรีวิวมาหลายๆค่ายถือว่าค่ายไทยเสียงยนต์นี่ก็เป็นอันดับต้นๆครับพี่น้อง
เรื่องความคล่องเรื่องความงามครับลมแห้งครับพี่น้องลมสาคนไหลใจพี่น้องเสียงเครื่องนี้นิ่มมากครับพี่น้องรถคันนี้มาจากจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องอำเภอน้ำยืนเป็นมาประจำอยู่ที่อำเภอหนองบุญมากนี่แหละครับต้นไม้ยาลาบยักษ์ครับพี่น้องถอยก่อนต้นมันใหญ่หมดจวดเป็นจวดครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเซ็ตไปแล้วครับรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ